นี่คือวิธีการเลือกผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลสำหรับผิวรอบดวงตาแล้วเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ยังไงล่ะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยในมือพี่ปุ๊กเองเนี่ยมีผลิตภัณฑ์รอบดวงตาหลายผลิตภัณฑ์มากจริงๆ สวัสดีค่ะมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะแล้ววันนี้พี่ปุ๊กก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์รอบดวงตาค่ะเพราะมีคนถามพี่ปุ๊กมาเยอะมากเลยว่าพี่ปุ๊กคะมีผลิตภัณฑ์รอบดวงตาตั้งเยอะแยะหลายผลิตภัณฑ์มากเลยค่ะแล้วเราจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์รอบดวงตายังไงคะเราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์รอบดวงตาแค่ผลิตภัณฑ์เดียวได้ไหมหรือเราจะต้องใช้หลายๆผลิตภัณฑ์คะวันนี้เนี่ยพี่ปุ๊กมีคำตอบค่ะและพี่ปุ๊กก็ไม่สงสัยเลยด้วยกับคำถามต่างๆเหล่านั้นเพราะว่าทำไมคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยในมือพี่ปุ๊กเองเนี่ยมีผลิตภัณฑ์รอบดวงตาหลายผลิตภัณฑ์มากจริงๆและที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะทุกครั้งที่เวลาที่เราไปค้นหาข้อมูลของผลิตภัณฑ์รอบดวงตาสิ่งที่เราจะต้องพบก็คือเขาทำหน้าที่ดูแลเรื่องรอยบวมรอยค้ำนะคะความไม่เปล่งปลั่งไม่มีชีวิตชีวาของรอบดวงตาหรือริ้วรอยรอบดวงตาทุกผลิตภัณฑ์ทำแบบนี้หมดเลยแล้วเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ยังไงล่ะคะวันนี้แหละพี่ปุ๊กจะมีคำตอบมาผลิตภัณฑ์รอบดวงตาที่ปุ๊กรู้จักนะคะเขาจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะกลุ่มที่1ค่ะจะเป็นผลิตภัณฑ์รอบดวงตาที่พูดถึงเรื่องการดูแลเรื่องเกี่ยวกับความอ่อนเยาว์แล้วก็ความร่วงโรยของผิวรอบดวงตาโดยภาพรวมนะคะนี่คือกลุ่มที่1นะคะถัดไปก็จะเป็นผลิตภัณฑ์รอบดวงตานะคะที่เขาไม่ได้กำหนดเวลาเลยแหละเขาจะเกิดกับเราขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะคะนี่คือกลุ่มที่2นะคะแล้วผลิตภัณฑ์กลุ่มที่3ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงวัยนะคะก็ดูง่ายๆเลยว่าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยอยู่ในวัยนี้แล้วเนี่ยเรามักจะเกิดปัญหานั้นๆให้ผลิตภัณฑ์ทำหน้าที่อยู่เสมอนี่คือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่3ค่ะทีนี้เรามาดูกันก่อนนะคะว่าแล้วเราจะเลือกผลิตภัณฑ์แต่ละผลิตภัณฑ์ยังไงได้บ้างนะคะพี่ปุ๊กยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะว่าสมมติวันนี้นะคะเรายังอายุน้อยๆอยู่ค่ะเรามีสุขภาพร่างกายที่ดีค่ะเราอาจจะรับประทานอาหารพวกจังก์ฟู้ดบ้างล่ะเราไม่ดูแลสุขภาพเราไม่ต้องกินวิตามินไม่ออกกำลังกายตอนนั้นสุขภาพเราก็ยังดีถูกไหมคะแต่พอวันหนึ่งค่ะที่พอเราโตขึ้นแล้วค่ะเรารู้สึกได้ว่าอยากจะดูแลร่างกายของเราองค์รวมของร่างกายของเราเนี่ยให้มีสุขภาพดีสิ่งที่เราทำก็คือเราจะดูแลเรื่องอาหารการกินมากยิ่งขึ้นนะคะเราอาจจะมีการรับประทานวิตามินเสริมหรือเราอาจจะออกกำลังกายที่ทำให้ร่างกายเนี่ยเราแข็งแรงกระปรี้กระเป๋านะคะนี่คือภาพรวมที่เราจะดูแลร่างกายของเราฉะนั้นผิวรอบดวงตาของเราก็เหมือนกันค่ะเขามีภาพรวมความอ่อนเยาว์ความแข็งแรงที่เขาต้องดูแลอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นถ้าเราจะดูแลเขาให้แข็งแรงนะคะเราก็ต้องเริ่มต้นในช่วงเวลาที่เรายังมีสุขภาพดีอยู่ก่อนนะคะถัดไปจากนั้นค่ะพอถึงเวลาสักช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะถึงแม้เราจะยังอายุไม่ได้เยอะมากนะคะแต่เป็นเพราะว่าการใช้ชีวิตของเราค่ะไลฟ์สไตล์ของเราอะค่ะมันอาจจะทำให้เราเนี่ยมีโรคบางอย่างเพิ่มขึ้นอย่างเช่นอาจจะเป็นภูมิแพ้นะคะฉะนั้นการรับประทานอาหารที่ดีการกินวิตามินเสริมหรือการออกกำลังกายอะค่ะอาจจะทำให้สุขภาพเราดีก็จริงนะคะแต่ว่าเขาอาจจะช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ของเราไม่ได้นะคะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเราอาจจะต้องไปหาหมอค่ะแล้วก็กินยาเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้ถูกไหมคะฉะนั้นแปลว่าสิ่งที่เราต้องทำ2อย่างแล้วล่ะค่ะก็คือเราเริ่มต้นจากการที่เราดูแลสุขภาพองค์รวมของเราที่ดีนะคะร่วมกันไปกับการที่จะดูแลแก้ปัญหาต่างๆของเราที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากการใช้ชีวิตของเรานั่นเองนะคะนี่คือการดูแลผิวรอบดวงตาเหมือนกันแต่ถัดไปค่ะถ้าสมมุติว่าเราอาจจะดูแลร่างกายของเราได้ดีแล้วสุขภาพของเราองค์รวมของเราได้ดีแล้วนะคะแต่ว่าในช่วงวัยของแต่ละวัยเรานั้นอาจจะแบบ25-35 ปี35-45 ปีก็ตามนะคะในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าคนหมู่มากก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บหรือต้องรักษาอาการเดียวกันฉะนั้นเมื่อถึงเวลานั้นนะคะเราอาจจะต้องใช้ยารักษาดูแลปัญหาร่างกายของเราเนี่ยที่มันมักจะเกิดขึ้นในช่วงวัยเรานั่นเองฉะนั้นสิ่งที่พี่ปุ๊กอยากอธิบายให้ฟังก็คือว่าเริ่มต้นก่อนเราจะต้องดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายของเรานะคะเหมือนกับสุขภาพผิวรอบดวงตาแหละเราจะต้องดูแลองค์รวมเขาก่อนเมื่อเราดูแลองค์รวมของเขาเสร็จดีแล้วแข็งแรงดีแล้วถ้าเรามีปัญหาอื่นใดนะคะอย่างเช่นปัญหาที่มีรอยบวมมากผิดปกตินะคะ
อย่างการใช้ชีวิตที่ต้องใช้สายตาเยอะๆมากๆและที่สำคัญก็คือว่าเราเป็นผู้หญิงเอเชียที่เราจะมีการสะสมไขมันแล้วก็น้ำบนเปลือกตาเราเยอะนะคะถ้าเรามีปัญหานั้นแปลว่าเราดูแลองค์รวมอย่างเดียวไม่พอเราอาจจะต้องมาดูแลแก้ไขปัญหาเสริมไปด้วยซึ่งปัญหาเนี้ยค่ะมันจะไม่บ่งบอกนะว่ามันจะเกิดขึ้นอายุเมื่อไหร่เท่าไหร่นะคะหรือถ้าเกิดสมมติว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นตามอายุก็คือพออายุประมาณสัก35 ปีขึ้นไปผิวรอบดวงตาบริเวณนี้นะคะคอลลาเจนและอิลาสตินเขาจะลดน้อยลงเราจะรู้สึกถึงความไม่ฟูนุ่มของผิวรอบดวงตาฉะนั้นเราก็จะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับการกระตุ้นให้เกิดความฟูนุ่มของผิวรอบดวงตาก็คือคอลลาเจนและอิลาสตินนั่นเองค่ะแต่ขณะเดียวกันค่ะถึงแม้เราจะอายุแค่30 กว่าเองก็จริงแต่บังเอิญค่ะว่าเราอาจจะใช้ผิวรอบดวงตาเราเยอะมากผิดปกตินะคะแล้วเราก็มีปัญหาอย่างเช่นปัญหาก็คือผิวรอบดวงตาเราเริ่มไม่กระชับและเริ่มหย่อนคล้อยมาเร็วก่อนเวลานะคะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องดูแลร่วมด้วยกับผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยเรื่องความกระชับผิวด้วยนั่นเองนะคะนี่คือวิธีการเลือกผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลสำหรับผิวรอบดวงตานะคะเริ่มต้นจากการที่ดูแลเรื่องสุขภาพผิวรอบดวงตาองค์รวมก่อนนะคะแล้วก็มาดูซิว่าเรามีปัญหาอื่นๆอีกไหมถ้าเรามีปัญหาอื่นๆอีกเราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆเสริมเข้ามาได้นะคะนี่คือวิธีการเลือกผลิตภัณฑ์สำหรับผิวรอบดวงตาง่ายๆนะคะถ้าใครรู้แล้วลองกลับไปพิจารณาดูสิคะว่าผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่เนี่ยเพียงพอแล้วหรือยังถ้าสมมติยังไม่เพียงพอนะคะลองดูว่าการใช้ชีวิตของเราหรือปัญหาของเรามีอะไรบ้างนะคะแล้วเราก็ไปเลือกผลิตภัณฑ์ที่เสริมขึ้นมาเพราะเมื่อไหร่ที่เราดูแลพื้นฐานของผิวรอบดวงตาที่ดีแล้วนะคะแน่นอนว่าปัญหาในอนาคตก็จะมีน้อยลงแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะปัญหาที่มีแล้วเนี่ยจะได้รับการเยียวยารักษาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นด้วยนะคะวันนี้พี่ปุ๊กก็ขอฝากทุกคนให้ดูแลผิวรอบดวงตาเอาไว้ให้ดีนะคะเพราะเขาจะบอกว่าเราอายุน้อยหรืออายุเยอะก็ตรงรอบดวงตานี่แหละค่ะแล้วคลิปถัดไปที่ปุ๊กจะมาพูดให้ฟังว่าทำไมเราถึงจะต้องให้ความสำคัญและดูแลผิวรอบดวงตาให้ดีนะคะติดตามกันในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ